ดวงอาทิตย์ขุมพลังงานที่ขับเคลื่อนจักรวาลพลังงานที่จุดระเบิดดวงดาวนับล้านดวงให้ส่องสว่างท่ามกลางความมืดมิดมนุษยชาติเฝ้าฝันถึงการครอบครองพลังอำนาจนี้มานานกว่า70ปีความฝันที่จะสร้างดวงอาทิตย์บนโลกเพื่อปลดล็อกแหล่งพลังงานสะอาดที่ไม่มีวันหมดสิ้นแต่ทว่าตลอดเส้นทางแห่งความพยายามนั้นมีกฎเหล็กทางฟิสิกส์ที่คอยจำกัดขีดความสามารถของเตาปฏิกรณ์ไม่ให้เดินเครื่องได้เต็มศักยภาพแต่เมื่อไม่นานมานี้ณนครเหอเฟยประเทศจีนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้ถูกจารึกขึ้นเมื่อเตาปฏิกรณ์ที่ชื่อว่า EAST หรือ Experimental Advanced Superconducting Tokamak ได้ทำลายกำแพงลงได้สำเร็จนี่เป็นก้าวแรกของการมุ่งไปสู่อนาคตแห่งพลังงานไม่รู้จบคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงเบื้องหลังความสำเร็จนี้เรื่องราวของการก้าวข้ามขีดจำกัดทางวิศวกรรมและทฤษฎีแบบเดิมๆจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในสร้างดวงอาทิตย์ปฏิบัติการก้าวข้ามกฎฟิสิกส์สู่พลังงานไม่รู้จบโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institutes of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับในโลกของฟิสิกส์พลาสมาและการฟิวชั่นมีตัวเลขหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างยำเกรงเปรียบเสมือนป้ายจำกัดความเร็วบนไฮเวย์แห่งจักรวาลที่ห้ามขับเกินเด็ดขาดนั่นคือค่าที่เรียกว่า Green Wall Density Limit หรือขีดจำกัดความหนาแน่น Green Wall ตลอดหลาย10ปีที่ผ่านมากฎนี้ทำหน้าที่เหมือนกำแพงสูงตระหง่านหากเราพยายามอัดเนื้อพลาสมาหรือก๊าซร้อนจัดอุณหภูมินับร้อยล้านองศาเข้าไปในเตาปฏิกรณ์ทรงโดนัทที่เรียกว่าโทคาแมกให้มีความหนาแน่นเกินค่านี้ระบบจะเกิดการต่อต้านทันทีเหมือนเครื่องยนต์รถที่ถูกเร่งจนเกินขีดจำกัดจนเกิดอาการน็อกและดับกลางอากาศในทางฟิสิกส์เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า disruption หรือการพังทลายความน่าสะพรึงกลัวของ disruption ไม่ใช่แค่เครื่องดับเหมือนกับไฟตกแต่มันคือหายนะเมื่อกฎถูกละเมิดพลังงานความร้อนและแรงแม่เหล็กมหาศาลที่สะสมไว้จะถูกปลดปล่อยออกมาทำลายผนังเตาปฏิกรณ์ภายในเสี้ยววินาทีกระบวนการนี้เริ่มต้นขึ้นด้วยสิ่งที่เรียกว่า thermal quench อุณหภูมิของพลาสมาที่ร้อนกว่าดวงอาทิตย์จะลดฮวบลงอย่างรวดเร็วส่งผ่านความร้อนมหาศาลไปยังผนังเตาทำให้เกราะป้องกันหลอมละลายหรือระเหิดกลายเป็นไอแต่ที่ร้ายแรงที่สุดคือ run away electron ในช่วงที่พลาสมาเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วสนามไฟฟ้าจะเร่งอนุภาคอิเล็กตรอนให้มีความเร็วสูงเกือบเท่าแสงกลายเป็นลำแสงสังหารที่มีพลังงานเจาะทะลุเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดสร้างความเสียหายลึกถึงโครงสร้างภายในความเสี่ยงนี้ทำให้นักฟิสิกส์ตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะสมการฟิวชั่นบอกเราชัดเจนว่ายิ่งอัดพลาสมาให้แน่นพลังงานที่ได้จะยิ่งทวีคูณแต่ถ้าแน่นเกินไปทุกอย่างก็จะจบสิ้นกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกพันธนาการนี้ไม่ได้มาจากการสร้างเครื่องจักรที่ใหญ่ขึ้นเพียงอย่างเดียวแต่มาจากการปฏิวัติวิธีคิดหรือ mindset ผ่านทฤษฎีใหม่ที่สวนทางกับวิธีเดิมอย่างสิ้นเชิงนั่นคือทฤษฎีการจัดระเบียบตัวเองระหว่างพลาสมาและผนังหรือ Plasma Wall Cell Organization PWSO เดิมทีเราเชื่อว่าต้องอัดให้แน่นต้องร้อนให้สุดถึงจะได้พลังงานแต่ทฤษฎีนี้กลับเน้นไปที่หัวใจสำคัญซึ่งอยู่ที่ความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างพลาสมากับผนังเตาเมื่ออนุภาคพลาสมาพุ่งชนผนังจะเกิดกระบวนการที่อะตอมของผนังหลุดออกมาปะปนในพลาสมาเรียกว่า sputtering สิ่งเจือปนเหล่านี้เปรียบเสมือนดาบสองคมมันแผ่รังสีระบายความร้อนออกมาซึ่งหากควบคุมไม่ได้มันจะทำให้ระบบพังทลายแต่ทีมวิจัยค้นพบว่าภายใต้ความโกลาหลนั้นมีคำตอบที่ซ่อนอยู่หากเราสามารถควบคุมอุณหภูมิของพลาสมาบริเวณไดเวอร์เตอร์หรือส่วนที่เปรียบเสมือนท่อระบายความร้อนของเตาปฏิกรณ์ให้ต่ำลงได้มากพอคือต่ำกว่า18อิเล็กตรอนโวลต์การหลุดลอกของผนังจะลดลงอย่างมากและระบบจะเข้าสู่สมดุลใหม่ทั้งนี้ตัวเลขนี้ขึ้นอยู่กับมาตรฐานของแต่ละเตาปฏิกรณ์นี่คือความย้อนแย้งที่งดงามทางวิทยาศาสตร์การทำให้ขอบเย็นลงกลับทำให้แกนกลางเสถียรขึ้นการค้นพบนี้เปรียบเสมือนการค้นพบสภาวะไร้ขีดจำกัดความหนาแน่นที่เราไม่เคยไปถึงมาก่อน
โดยปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทฤษฎีนี้เป็นจริงได้คือการเปลี่ยนวัสดุผนังจากคาร์บอนแบบเก่ามาเป็นโลหะทังสเตนซึ่งทนทานและมีคุณสมบัติทางฟิสิกส์ที่เอื้อต่อการเกิดสภาวะนี้มากกว่าทฤษฎีบนกระดานได้ถูกนำมาพิสูจน์จริงที่สนามทดสอบเครื่องอีสต์ทีมวิจัยนำโดยศาสตราจารย์จูผิงและรองศาสตราจารย์เหยียนหนิงได้ออกแบบการทดลองที่ละเอียดอ่อนโดยเคล็ดลับความสำเร็จอยู่ที่ขั้นตอนการสตาร์ทเครื่องพวกเขาไม่ได้ใช้วิธีจุดระเบิดแบบเดิมแต่ใช้เทคนิคที่เรียกว่า ECRS Assist ลองนึกภาพการพยายามจุดเตาถ่านที่ติดยากแทนที่จะใช้ไม้ขีดก้านเดียวพวกเขาใช้คลื่นไมโครเวฟความถี่สูงยิงเข้าไปช่วยอุ่นเครื่องตั้งแต่เสี้ยววินาทีแรกควบคู่ไปกับการอัดก๊าซเชื้อเพลิงเริ่มต้นให้หนาแน่นเป็นพิเศษพลังงานนี้ช่วยให้พลาสมาเผาไหม้ผ่านหรือเบิร์นทรูผ่านช่วงวิกฤตไปได้อย่างรวดเร็วผลลัพธ์ที่ได้นั้นสั่นสะเทือนวงการฟิสิกส์ทั่วโลกเครื่องอีสต์สามารถเดินเครื่องโดยมีความหนาแน่นของอิเล็กตรอนสูงถึง 1.65 เท่าของขีดจำกัดกรีนวอลต์และที่สำคัญที่สุดคือระบบยังคงมีเสถียรภาพไม่มีการพังทลายข้อมูลจากระบบตรวจวัดยืนยันสิ่งที่น่าทึ่งแม้ความหนาแน่นตรงกลางจะสูงลิบลิ่วแต่อุณหภูมิที่แผงรับความร้อนทางสเตนกลับต่ำลงตามที่ทฤษฎีทำนายไว้มันเหมือนกับว่าพวกเขาสามารถปรับสัตว์ร้ายให้เชื่องและสงบลงได้แม้จะขังมันไว้ในกรงที่แคบลงกว่าเดิมความสำเร็จนี้คือการปลดล็อกพันธนาการทางความคิดทำให้นักวิทยาศาสตร์กล้าที่จะฝันถึงการเดินเครื่องโรงไฟฟ้าฟิวชั่นในระดับความหนาแน่นที่สูงกว่าที่เคยจินตนาการไว้ความสำเร็จที่อีสต์เป็นเพียงจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งในภาพใหญ่ที่จีนกำลังวาดขึ้นแผนงานวิจัยนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ความรู้ในห้องสมุดแต่มันคือรากฐานสำคัญของโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ที่กำลังก่อสร้างและมีกำหนดแล้วเสร็จในปี 2027 นั่นคือเครื่องเบสหรือ Burning Plasma Experimental Superconducting Tokamak เครื่องเบสคือก้าวสำคัญสู่วิศวกรรมโรงไฟฟ้าของจริงด้วยขนาดที่ใหญ่กว่าและสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังถึง 6.15 เทสลาภารกิจของมันคือการนำองค์ความรู้เรื่องภาวะอิสระที่ค้นพบนี้ไปประยุกต์ใช้เพื่อเป้าหมายที่ท้าทายยิ่งกว่านั่นคือการผลิตพลังงานฟิวชั่นให้ได้มากกว่าพลังงานที่ใส่เข้าไปแต่นี่คือจุดที่ความฝันจะเริ่มกลายเป็นความจริงเรามักได้ยินมุกตลกในวงการวิทยาศาสตร์ว่าพลังงานฟิวชั่นคือพลังงานแห่งอนาคตและจะเป็นแบบนั้นตลอดไปอีก30 ปีเสมอแต่แผนงานของจีนกำลังพยายามลบคำสบประมาทนั้นด้วยรถแมพที่ชัดเจนสู่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟิวชั่นเชิงพาณิชย์ในอนาคตที่ชื่อว่า CFEDR China Fusion Engineering Demonstration Reactor เบสจะเป็นสนามทดสอบเทคโนโลยีที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเช่นระบบวัฏจักรเชื้อเพลิงทริเทียมเพื่อพิสูจน์ว่าโรงไฟฟ้าในอนาคตจะสามารถผลิตเชื้อเพลิงใช้เองได้ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องเร่งหาคำตอบหากเราต้องการพลังงานที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงนอกจากนี้ในฝั่งตะวันตกบริษัทเอกชนและสตาร์ทอัพจำนวนมากก็กำลังเร่งพัฒนาเทคโนโลยีนี้ในทิศทางที่แตกต่างกันทำให้การแข่งขันในเวทีโลกครั้งนี้ดุเดือดและน่าจับตามองอย่างยิ่งแม้หนทางข้างหน้าจะยังมีความท้าทายรออยู่อีกมากทั้งเรื่องวัสดุศาสตร์และการขยายขนาดสู่เชิงพาณิชย์แต่ในวันนี้ก้าวแรกที่สำคัญได้ถูกก้าวเดินออกไปแล้วนี่คือกุญแจสำคัญสู่แหล่งพลังงานสะอาดที่ไม่มีวันหมดและเป็นเครื่องยืนยันว่าในพรมแดนแห่งวิทยาศาสตร์คำว่าเป็นไปไม่ได้เป็นเพียงเส้นขีดจำกัดชั่วคราวที่รอให้มนุษย์ก้าวข้ามไปอยู่เสมอนั่นเองครับ